ส่วนเรื่องนี้ก็เมาเหมือนกันเมื่อวานนี้ที่ให้ดูคลิปไปเมาแล้วก็ด่าตำรวจหลังจากที่ตำรวจเขาขอให้เป่าแอลกอฮอล์หน่อยทั้งเจ้าตัวแล้วก็คนขับรถน่ะช่วยเป่านิดนึงเจ้าของผับที่นครสวรรค์นะครับล่าสุดขอโทษแล้วฮะออกมาขอโทษแล้วครับผิดไปแล้วเมาจริงๆครับเจ๊ต้องขับครับผมไม่ดีอ้าวก็ได้ผมเจ๊ต้องรับตอนนี้หน่อยพี่อะไรครับขอบคุณครับเจ๊เลยครับผมไม่เคยพูดอะไรไม่ดีกับพี่เลยมีแต่พี่อย่าด่าก็หมดแล้วโควิดอ่ะถอดหน้ากากเลยเนี่ยครับลี้ลับหน้าไม่เหมือนตำรวจเวลาคุยกับคนเนี่ยผมไม่เคยพูดต้องหยับผิดขออนุญาตครับผมก็บอกแล้วว่าผมดื่มคนขับก็ไม่ดื่มก็นั่นแหละพี่พอดีผมได้กลิ่นแอลกอฮอล์มันเห็นต้องสงสัยผมก็เล่าอยากได้เติมบอกนี่คลิปวันก่อนที่เกิดเหตุโอ้ต่อว่าใหญ่เลยครับเสียงแข็งด้วยต่อว่าตำรวจใหญ่เลยนะฮะคลิปเหตุการณ์ที่เจ้าของผับดังที่นครสวรรค์มีปากมีเสียงกับตำรวจที่เขาตั้งด่านอยู่และเขาได้กลิ่นสุราน่ะเขาได้กลิ่นเหล้าน่ะเขาก็เลยขอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์หน่อยปรากฏว่าชายคนนี้เขาไม่พอใจก่อนที่จะลงจากรถมาแล้วก็ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายต่อมามีตำรวจอีกนายเข้ามาห้ามปรามแล้วคลิปเนี่ยก็ตัดไป อันนี้ที่เราเสนอไปแล้วเมื่อวานนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึก27สิงหาคมที่ผ่านมาล่าสุดคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้ทีมข่าวสอบถามข้อเท็จจริงกับตำรวจสภ.เมืองนครสวรรค์เล่าบอกว่าจากคลิปที่ตัดไปแล้วเราก็สงสัยว่าเอ๊ะสุดท้ายเขาได้เป่าไหมเนี่ยตำรวจบอกว่าสุดท้ายเป่านะสุดท้ายมีการตรวจวัดแอลกอฮอล์กันชายในคลิปซึ่งเป็นคนขับรถแต่ไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายครับคนขับรถไม่ได้ดื่มมาส่วนผู้ชายอีกคนนึงที่เขาต่อว่าแล้วก็ด่าตำรวจเนี่ยยอมรับว่าดื่มมาแต่ไม่ได้ขับขี่ตำรวจก็ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ซึ่งชายที่อยู่ในคลิปคือนายปัตตภีได้เข้ามาขอโทษกับตำรวจแล้วครับแล้วก็ยอมรับบอกว่าโอ้ขณะนั้นเนี่ยมีอาการมึนเมาสุราต่อว่าตำรวจไปด่าตำรวจไปเนี่ยต้องขอโทษด้วยครับค่ะต้องขอโทษด้วยทางตำรวจก็รับคำขอโทษตำรวจเองก็ไม่ติดใจกับเหตุการณ์นี้นะครับตามปกติครับแล้วเมื่อคืนได้มีการเข้ามาขอโทษกันแล้วใช่ไหมครับใช่ครับเมื่อคืนมีการเข้ามาขอโทษกันเรียบร้อยแล้วเข้ามาพูดคุยกันเรียบร้อยแล้วครับก็คือผมก็ไม่ติดใจความกับพี่เขาไม่เป็นไรครับก็เราปฏิบัติหน้าที่ดีนะครับในทางคดีเนี่ยทางตำรวจยังต้องรวบรวมหลักฐานครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อว่าตำรวจด่าตำรวจไม่ปฏิบัติตามเนี่ยนะครับมีความผิดอะไรอย่างไรถ้าหากว่ามีความผิดก็จะเรียกตัวนายปัตตภีมาแจ้งข้อหากันต่อไปนะครับ